ข้าน้อยแต่งงานแล้วแต่ฮูหยินท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อนนี่ไม่มีนางแล้ว ท่านก็จะไม่แต่งงานอีกเลยเหรอชั่วชีวิตข้าในใจมีนางคนเดียว